จากการที่ทั่วประเทศเกิดสภาวะฝนทิ้งช่วงและมีความร้อนสะสมอยู่มากตั้งแต่ก่อนช่วงเทศกาลสงกรานต์ประกอบกับอากาศที่แห้งและเย็นจากประเทศจีนเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยส่งผลให้เกิดพายุฤดูร้อนและลมกระโชกแรงในหลายพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเมื่อวันที่ 2 เมษายน 2559 เวลา 17 นาฬิกาได้เกิดพายุลมกระโชกแรงมีฝนและลูกเห็บตกในพื้นที่หลายอำเภอของจังหวัดอุดรธานีทำให้บ้านเรือนและทรัพย์สินของราษฎรได้รับความเสียหาย 1,558 หลังคาเรือนรวมไปถึงวัด 4 แห่งและโรงเรียนอีก 3 แห่งเทือที่แรกก็บ่ออกเทือที่2ออกซุ่มตารางเพิ่นลงมาตารางจักว่ากันดูหยังผู้นี้ก็ให้เอาย้ายอย่างเดียวในรอบ40-50 ปีจะเรียนแล้วตอนนี้อีก2 ห้องอยู่ทางโน้นนี่ครับอันนี้ปิดเทอมอยู่ว่าไหนปิดเทอมเปิดเทอมเมื่อไหร่เปิดเทอมก็สุภาพอันนี้ท่านรองพอเขตเพราะว่าถ้าทางเขตให้ท่านรองท่านก็ว่าอีกเป็นปี6 เดือนไปอย่างน้อยถ้าได้นะครับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีได้ประทานถุงยังชีพพระราชทานแก่นายชยาวุฒิจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเพื่อนำไปมอบให้แก่ราษฎรผู้ประสบวาตภัยโดยจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยเหล่ากาชาดอุดรธานีและหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้องได้นำถุงยังชีพไปมอบให้กับราษฎรพร้อมกำชับให้ทางอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยดำเนินการสงเคราะห์ผู้ประสบภัยตามหลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติเป็นการฉุกเฉินครับนอกเหนือจากการมอบถุงยังชีพให้กับราษฎรผู้ประสบเหตุวาตภัยโดยคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีแล้วนะครับผมได้มอบหมายให้ทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประสานงานปฏิบัติกับอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อสำรวจแล้วก็ให้การสงเคราะห์ตามระเบียบกระทรวงการคลังนะครับซึ่งสามารถช่วยสงเคราะห์ให้กรณีบ้านเรือนราษฎรเสียหายเนี่ยนะครับสงเคราะห์ได้ตามที่เสียหายจริงแต่ไม่เกิน 33,000 บาทนะครับพายุฤดูร้อนมักจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมของทุกปีซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าช่วงนี้ในหลายพื้นที่ของประเทศไทยยังคงมีโอกาสเกิดพายุฤดูร้อนขึ้นได้อีกจึงขอให้ประชาชนตรวจสอบและซ่อมแซมบ้านเรือนและสิ่งปลูกสร้างให้อยู่ในสภาพมั่นคงแข็งแรงโดยเฉพาะประตูหน้าต่างและหลังคาบ้านจัดเก็บสิ่งของปลิวลมไว้ในที่มิดชิดจัดเตรียมสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นไว้ใช้ในช่วงไฟฟ้าดับตัดแต่งกิ่งต้นไม้ใหญ่ที่เสี่ยงต่อการหักโค่นดูแลพืชผลทางการเกษตรด้วยการจัดหาไม้ค้ำยันป้องกันการหักโค่นจากพายุลมแรงหากพบเสาไฟฟ้าและป้ายโฆษณาที่ไม่มั่นคงแข็งแรงให้แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปรับปรุงแก้ไขในขณะที่เกิดฝนฟ้าคะนองไม่ควรอยู่ในที่โล่งแจ้งไม่หลบอาศัยใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่มั่นคงแข็งแรงทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานีรายงาน